ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังม่านสีเทากับผมที่จะพาคุณไปกระเทาะเปลือกความจริงที่ถูกปิดตายเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านคืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ที่ฝนตกหนักจนมองไม่เห็นทางข้างหน้าการนั่งทำงานล่วงเวลาอยู่ในออฟฟิศที่เงียบเหงาแสงไฟจากจอคอมพิวเตอร์สะท้อนเข้าตาจนเขารู้สึกล้าเต็มทีลำพังแค่ความเครียดจากงานที่ถาโถมก็แทบจะทำให้เขาหมดแรงอยู่แล้วแต่แล้วเสียงสั่นของโทรศัพท์มือถือบนโต๊ะไม้ก็ทำลายความเงียบขึ้นมาหน้าจอโชว์ชื่อที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นรัวนั่นคือเบอร์ของแม่สายที่โทรมาจากต่างจังหวัดในช่วงเวลาเกือบเที่ยงคืนแบบนี้มักจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆการรีบกดรับสายทันทีด้วยความกังวลเสียงที่ลอดออกมาจากปลายสายนั้นสั่นเครือและเต็มไปด้วยเสียงสะอื้นมันคือเสียงของแม่ไม่ผิดเพี้ยนทั้งจังหวะการพูดน้ำหนักเสียงแม้แต่คำเรียกติดปากที่แม่ชอบเรียกเขาการเอ้ยช่วยแม่ด้วยเสียงนั้นแหบพร่าและดูตื่นตระหนกจนการแทบจะลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้แม่บอกว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลในตัวเมืองเพราะเกิดอุบัติเหตุรถล้มแล้วไปชนเข้ากับรถยนต์คันหรูคู่กรณีเขากำลังเรียกค่าเสียหายด่วนไม่อย่างนั้นจะแจ้งตำรวจจับแม่เข้าคุกในวินาทีนั้นสมองของการขาวโพลนไปหมดความกังวลและความกตัญญูมันถาโถมเข้ามาจนเขาไม่มีเวลาฉุกคิดถึงความสมเหตุสมผลเลยแม้แต่นิดเดียวเสียงแม่ในสายยังคงอ้อนวอนพร้อมเสียงร้องไห้ที่ดูสมจริงจนน่าใจหายเขาพยายามปลอบแม่ให้ใจเย็นๆขณะที่มือก็เริ่มสั่นตามไปด้วยการถามแม่ว่าบาดเจ็บตรงไหนไหมแต่ปลายสายกลับตัดบทและบอกว่าตอนนี้เรื่องเงินสำคัญกว่าเพราะคู่กรณีไม่ยอมความการรู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆจุกอยู่ที่คอความกลัวที่จะเสียแม่ไปหรือการเห็นแม่ต้องลำบากทำให้เขามองข้ามความผิดปกติบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงนั้นไปอย่างสนิทใจจากความตื่นตระหนกในสายโทรศัพท์เมื่อครู่การยังไม่ทันได้วางสายเสียงปลายสายที่อ้างว่าเป็นแม่ก็บอกให้เขาเปิดกล้องเพราะอยากให้เห็นสภาพความลำบากและยืนยันว่าไม่ได้โกหกการกดเปลี่ยนเป็นสนทนาวิดีโอทันทีภาพที่ปรากฏบนหน้าจอคือใบหน้าของแม่ที่คุ้นเคยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นตามกาลเวลาดวงตาที่ดูเศร้าหมองและมีน้ำตาคลอเบ้าฉากหลังดูสลัวๆเหมือนอยู่ในโถงทางเดินของโรงพยาบาลจริงๆแสงไฟนีออนที่กระพริบไหวๆยิ่งส่งเสริมให้บรรยากาศดูวิกฤตมากขึ้นไปอีกการจ้องมองใบหน้าในจอนั้นด้วยความรู้สึกผิดที่ดูแลแม่ได้ไม่ดีพอภาพของแม่ที่เข็นรถเข็นไม้เก่าๆอยู่ในหมู่บ้านซ้อนทับขึ้นมาจนเขาแทบจะกดโอนเงินในแอปพลิเคชันธนาคารทันทีตามเลขบัญชีที่ปลายสายส่งมาให้ในข้อความแต่ในจังหวะที่นิ้วของเขากำลังจะแตะลงบนปุ่มยืนยันการโอนเงินจำนวนหลักแสนบาทซึ่งเป็นเงินเก็บเกือบทั้งหมดที่เขาทำงานหนักมาทั้งปีความเงียบระหว่างบทสนทนาก็ทำให้เขาเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกไปแม้ใบหน้าจะเหมือนแม่ทุกประการแต่รอยยิ้มเศร้าๆที่ปรากฏขึ้นตอนเขากำลังจะโอนเงินนั้นมันดูแข็งทื่อและไม่สัมพันธ์กับดวงตาที่กำลังร้องไห้แสงเงาที่ตกกระทบใบหน้าของแม่ในจอมือถือดูเลื่อนลอยผิดธรรมชาติเหมือนภาพที่ถูกแปะทับลงบนฉากหลังอย่างไม่เนียนสนิทนักการเริ่มรู้สึกถึงมวลอากาศเย็นเยือกที่แล่นผ่านสันหลังความลังเลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจท่ามกลางเสียงเร่งรัดจากปลายสายที่เริ่มเปลี่ยนจากเสียงร้องไห้เป็นโทนเสียงที่แข็งกร้าบขึ้นเล็กน้อยเขาจ้องลึกลงไปในดวงตาของภาพใบหน้าในหน้าจอนั้นแล้วลองถามคำถามหนึ่งออกไปคำถามที่มีเพียงเขาและแม่ตัวจริงเท่านั้นที่รู้คำตอบแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเงียบที่น่าขนลุกก่อนที่ภาพในจอจะเริ่มกระตุกและบิดเบี้ยวไปอย่างน่าสยดสยองความเงียบที่ปกคลุมอยู่ระหว่างบทสนทนาเมื่อครู่มันไม่ใช่ความเงียบที่เกิดจากการรอคอยธรรมดาแต่มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยความกดดันจนการรู้สึกอึดอัดไปหมดสายตาของเขายังคงจ้องจับผิดไปที่ใบหน้าของแม่ในจอโทรศัพท์มือถือที่เริ่มมีการบิดเบี้ยวของภาพเป็นระยะสั้นๆเหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรแต่การรู้ดีว่ามันมีอะไรที่มากกว่านั้นเขาจึงตัดสินใจโยนคำถามลองใจออกไปถามว่าเมื่อเช้าที่คุยกันแม่บอกว่าจะไปเก็บดอกมะลิที่สวนหลังบ้านมาไหว้พระไม่ใช่เหรอแล้วตอนนี้น้ำในบ่อที่สวนลดลงหรือยังสิ้นคำถามนั้นใบหน้าของแม่ในจอหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง
ดวงตาที่เคยสั่นเครือกลับดูว่างเปล่าเหมือนหุ่นยนต์ที่กำลังประมวลผล ก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงสั่นอื้นอีกครั้งว่ามะลิอะไรของการตอนนี้แม่เจ็บจะตายอยู่แล้วเรื่องสวนเรื่องน้ำเอาไว้ก่อนเถอะรีบโอนเงินมาช่วยแม่ก่อนเถอะลูกตำรวจเขาจะคุมตัวแม่ไปโรงพักแล้วนะคำตอบที่ได้รับทำให้การเย็นเยือกไปถึงขั้วหัวใจเพราะเขารู้ดีว่าสวนหลังบ้านของแม่ไม่มีต้นมะลิและไม่มีบ่อน้ำมานานหลายปีแล้วที่สำคัญแม่ของเขาเป็นคนรักต้นไม้มากถ้าถามเรื่องนี้แม่ตัวจริงจะต้องถักท้วงทันทีว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรนี่คือวินาทีที่ความจริงเริ่มเผยตัวออกมาจากหลังม่านการเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่เขากำลังคุยด้วยอาจไม่ใช่แม่ที่เป็นเนื้อหนังมังสาแต่เป็นเพียงชุดรหัสคอมพิวเตอร์ที่ถูกฝึกฝนมาให้เรียนแบบคนที่เขารักที่สุดมิจฉาชีพพวกนี้ฉลาดพอที่จะเล่นกับอารมณ์ความกตัญญูและการตัดสินใจที่รีบเร่งแต่พวกมันไม่สามารถเรียนแบบความทรงจำส่วนลึกที่มีร่วมกันได้การพยายามบังคับมือที่สั่นเทาให้กดวางสายแต่นิ้วของเขากลับชะงักเมื่อมีข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาในแอปพลิเคชันสนทนามันคือภาพถ่ายบัตรประชาชนของแม่ที่ดูสมจริงจนแทบแยกไม่ออกพร้อมกับเสียงฝีเท้าหนักๆของใครบางคนดังแว่วเข้ามาในสายที่เขายังไม่ได้กดวางเป็นเสียงของผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าถ้าไม่จ่ายตอนนี้เรื่องนี้จะไม่จบแค่ที่สถานีตำรวจแน่นอนการเริ่มสับสนอีกครั้งหรือว่าสิ่งที่เขาคิดจะผิดไปหรือว่าแม่กำลังลำบากจริงๆแล้วความผิดพลาดเรื่องสวนน้ำคือความสับสนของคนแก่ที่กำลังขวัญเสียกันแน่ความลังเลคืออาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของมิจฉาชีพการยืนนิ่งอยู่กลางออฟฟิศที่มืดมิดเสียงของชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจดังลอดออกมาจากลำโพงโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจและข่มขู่เขาบอกชื่อยศและสังกัดสถานีตำรวจในท้องที่บ้านเกิดของการได้อย่างแม่นยำการแอบอ้างบุคคลในเครื่องแบบคือการตอกย้ำให้เหยื่อรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กและไร้ทางสู้การเริ่มหายใจติดขัดความคิดในหัวตีกันยุ่งเหยิงไปหมดใจหนึ่งบอกว่านี่คือกลโกงแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าถ้าเป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วเขาเพิกเฉยเพียงเพราะความระแวงแม่ของเขาจะต้องไปนอนในห้องขังด้วยวัยที่ชราขนาดนี้ได้อย่างไรในขณะที่การกำลังจะพ่ายแพ้ต่อความกดดันเขาก็นึกถึงคำแนะนำที่เคยอ่านผ่านตาเกี่ยวกับการป้องกันภัยไซเบอร์เขาจึงลองกดปิดเสียงไมโครโฟนของตัวเองแล้วใช้โทรศัพท์อีกเครื่องที่วางอยู่ข้างๆพยายามกดโทรหาเบอร์ของน้องสาวที่ชื่อพิมพ์เพื่อถามไทม์ไลน์ว่าวันนี้แม่ไปไหนมาบ้างเสียงสัญญาณรอสายดังขึ้นอย่างช้าๆแต่ละวินาทีผ่านไปเหมือนยาวนานเป็นชั่วโมงพิมพ์ไม่รับสายยิ่งเพิ่มระดับความเครียดให้กับการขึ้นไปอีกทันใดนั้นปลายสายของเครื่องที่เปิดวิดีโอคอลอยู่ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวใหม่ภาพสลับไปยังชายในชุดเครื่องแบบเครื่องท่อนที่เห็นหน้าไม่ชัดนักเขากำลังยืนอยู่ข้างเตียงคนไข้ที่มีผู้หญิงรูปร่างเหมือนแม่นอนคลุมโปงอยู่เจ้าหน้าที่คนนั้นบอกการว่าตอนนี้อาการของแม่เริ่มไม่ดีมีอาการหายใจไม่ออกและต้องการย้ายไปห้องพิเศษด่วนซึ่งต้องวางเงินมัดจำทันทีการพยายามมองลอดเข้าไปใต้ผ้าคลุมถือนั้นเพื่อยืนยันว่าเป็นแม่จริงๆหรือไม่แต่ภาพในจอกลับถูกรบกวนด้วยคลื่นสัญญาณบ่อยขึ้นจนดูเหมือนจงใจปกปิดร่องรอยบางอย่างการใช้ความเจ็บป่วยมาเป็นเงื่อนไขในการเร่งเวลาคือการบีบให้เหยื่อเข้าสู่สภาวะตื่นตระหนกจนสมดุลทางอารมณ์พังทลายการเริ่มวิเคราะห์จากมุมมองจิตวิทยาที่เขาเคยเรียนมามนุษย์เราเมื่ออยู่ในภาวะวิกฤตจะใช้สมองส่วนสัญชาตญาณในการตัดสินใจมากกว่าเหตุผลและมิจฉาชีพกลุ่มนี้กำลังทำได้สำเร็จการเกือบจะกดรหัสโอนเงินอีกครั้งแต่แล้วจู่ๆเขาก็สังเกตเห็นนาฬิกาที่ติดอยู่บนฝาผนังในวิดีโอนั้นเข็มนาฬิกามันเดินถอยหลังอย่างรวดเร็วเหมือนกับเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการประมวลผลที่ผิดปกติของปัญญาประดิษฐ์การจ้องมองเข็มนาฬิกานั้นด้วยความรู้สึกขนหัวลุกนี่ไม่ใช่แค่การปลอมแปลงธรรมดาแต่มันคือการสร้างโลกเสมือนขึ้นมาเพื่อขังเขาไว้ในกรงขังแห่งความกลัวแล้วถ้าทุกอย่างรอบตัวเขากลายเป็นของปลอมไปหมดแล้วล่ะเขาจะเชื่อใจใครได้อีกในค่ำคืนที่แสนยาวนานนี้ภาพเข็มนาฬิกาที่เดินถอยหลังอย่างรวดเร็วในหน้าจอโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นเหมือนเป็นรอยแยกเล็กๆบนหน้ากากที่สมบูรณ์แบบการจ้องมองมันด้วยความรู้สึกสับสนปนหวาดกลัวสมองของเขาเริ่มประมวลผลอย่างหนัก
นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว แสงและเงาที่ผิดเพี้ยน รวมถึงการตอบสนองที่ล่าช้าไปเพียงเสี้ยววินาที เมื่อเขาถามคำถามเฉพาะตัวออกไป ทั้งหมดนี้มันชี้ไปที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่เขาวนเวียนอ่านข่าวมาตลอด แต่วันนี้มันกลับมาปรากฏอยู่ตรงหน้าในคราบของแม่ที่เขารักที่สุด การพยายามตั้งสติ เขาไม่ได้กดวางสายในทันที เพราะกลัวว่ามิจฉาชีพจะรู้ตัว แล้วเปลี่ยนแผนไปใช้ความรุนแรงในรูปแบบอื่น เขาแซงทำเป็นว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเขาไม่ดี เพื่อซื้อเวลาในการคิดหาทางออกท่ามกลางเสียงลมฝนที่พัดกระหน่ำอยู่ข้างนอกออฟฟิศ การเริ่มวิเคราะห์พฤติกรรมของฝ่ายตรงข้าม ผ่านเลนส์ของจิตวิทยา มิจฉาชีพกำลังใช้กลวิธีที่เรียกว่า การสร้างสภาวะวิกฤตปลอม เพื่อปิดกั้นการใช้ตรรกะของเหยื่อ เมื่อเราตกใจหรือกลัวถึงขีดสุด ร่างกายจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมาทำให้เราจดจ่ออยู่แค่การเอาตัวรอด หรือการช่วยเหลือคนตรงหน้า จนหลงลืมที่จะตรวจสอบความจริงที่อยู่ตรงหน้าไปเสียสนิท ในขณะที่การกำลังใช้โทรศัพท์อีกเครื่อง พยายามติดต่อคนทางบ้านด้วยความหวังสุดท้าย แต่เสียงสัญญาณที่ดังลากยาวไม่มีคนรับสาย ยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ในวินาทีนั้นเอง เสียงจากในวิดีโอคอลก็ดังแทรกขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงแม่ แต่เป็นเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาใกล้หน้าจอมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ฟังดูเย็นเยือกจนขนลุกว่า ถ้ายังไม่โอนเงินภายใน3 นาทีนี้ เตรียมบอกลาแม่ของแกได้เลย การจ้องเข้าไปในกล้องมือถือ พยายามมองหาช่องโหว่อีกครั้ง แต่คราวนี้ ภาพแม่ที่นอนอยู่ กลับเริ่มขยับตัวและร้องครางด้วยความเจ็บปวดอย่างสมจริงจนเขาเริ่มลังเลอีกครั้งว่า หรือนาฬิกาที่เดินถอยหลังนั้น จะเป็นเพียงความผิดพลาดของระบบถ่ายทอดสดของโรงพยาบาลจริงๆ ความลังเลที่กลับมาเกาะกินใจการอีกครั้งนั้น คือเป้าหมายสูงสุดของมิจฉาชีพ การทำให้เหยื่อสับสนระหว่างความจริงกับสิ่งที่สร้างขึ้น คือหัวใจสำคัญของการต้มตุ๋นยุคใหม่ การมองภาพแม่ที่กำลังทุรนทุรายในจอโทรศัพท์ หัวใจของเขาสั่นไหวเหมือนลูกตุ้มที่แกว่งไปมา เขารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนหน้าผาสูงชันที่มองไม่เห็นก้นบึ้ง หากเขาเลือกเชื่อสัญชาตญาณว่านี่คือของปลอม แต่ปรากฏว่าเป็นความจริง เขาจะให้อภัยตัวเองได้อย่างไรหากแม่เป็นอะไรไป แต่ถ้าเขาโอนเงินไปตอนนี้ นั่นอาจหมายถึงเงินที่เขาสะสมมาทั้งชีวิต เพื่อจะพาแม่ไปรักษาโรคประจำตัวที่กรุงเทพ จะหายวับไปกับตาในพริบตาเดียว มิจฉาชีพเริ่มใช้ไม้ตายสุดท้าย พวกเขาเปลี่ยนหน้าจอจากวิดีโอใบหน้าแม่ เป็นภาพการโอนเงินของคนอื่นที่อ้างว่าเป็นญาติคนไข้เตียงข้างๆ ที่ยอมจ่ายเงินเพื่อให้ได้รับสิทธิการรักษาคิวแรก การมองเห็นยอดเงินมหาศาลที่ถูกโอนเข้าบัญชีส่วนบุคคลที่ไม่ใช่ชื่อโรงพยาบาล นี่คืออีกหนึ่งจุดพิรุธที่เขาสังเกตเห็น การใช้แรงกดดันทางสังคม และการเปรียบเทียบกับคนอื่นมาบีบคั้น คือกลวิธีที่มักจะได้ผลเสมอ การสูดหายใจเข้าลึกๆ เขาตัดสินใจลองทดสอบเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการถามชื่อสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่เขาเคยเลี้ยงตอนเด็กๆ ที่แม่เป็นคนซื้อให้เขาเองกับมือ การถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่พยายามคุมให้ปกติที่สุดว่า แม่จำเจ้าขาวหมาตัวแรกที่แม่ซื้อให้ผมได้ไหม มันตายไปนานแล้วนะ แต่ผมจำได้ว่ามันชอบกินตับย่างมากเลย แม่จำได้ไหมว่าเราฝังมันไว้ที่ไหน ปลายสายเงียบไปนานผิดปกติ นานจนการได้ยินเสียงการทำงานของพัดลมระบายความร้อนในคอมพิวเตอร์ของเขาเอง ในที่สุด เสียงแม่ก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงด้วยความเศร้าว่าจำได้สิลูก เราฝังมันไว้ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านไงล่ะ การโอนเงินมาถือนะ แม่อยากกลับบ้านไปหาเจ้าขาวแล้วคำตอบนั้นทำให้การตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปเพราะเขาไม่เคยเลี้ยงหมาชื่อเจ้าขาว และเขาไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนชื่อนั้นเลยสิ่งที่เขาพูดออกไปคือการสร้างเรื่องโกหกขึ้นมาเพื่อดักจับปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกตั้งโปรแกรมมาให้ตอบรับตามกระแสคำพูดของคู่สนทนาหากเป็นแม่ตัวจริงเธอจะต้องด่าเขาว่าจำผิดหรือเปล่าเพราะเขาแพ้ขนสัตว์อย่างหนักจนเลี้ยงไม่ได้แต่ปัญญาประดิษฐ์ตัวนี้กลับสร้างความจริงปลอมขึ้นมาสวมทับเพื่อเอาใจเขาการกำลังจะกดปิดหน้าจอด้วยความมั่นใจแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อโทรศัพท์อีกเครื่องที่เขาพยายามติดต่อคนทางบ้านมาตลอดกลับมีสายเรียกเข้าซ้อนขึ้นมาและเบอร์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนั้นคือเบอร์ของพ่อที่จากโลกนี้ไปแล้วกว่า5 ปี
พร้อมกับภาพใบหน้าของพ่อที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์อีกเครื่องในลักษณะวิดีโอคอลเช่นกัน แรงสั่นสะเทือนจากโทรศัพท์อีกเครื่องในมือของการทำเอาเขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้าบนหน้าจอที่สว่างจ้าปรากฏชื่อที่เขาไม่ได้เห็นมานานกว่า5 ปีพ่อชื่อที่เขาไม่เคยลบออกจากรายชื่อผู้ติดต่อเพียงเพราะยังโหยหาความทรงจำที่เหลืออยู่แต่ในนาทีนี้ความโหยหานั้นกลับกลายเป็นความสยดสยองที่แล่นพล่านไปทั่วทุกอนูขุมขนเมื่อเขากดรับสายด้วยสัญชาตญาณภาพที่ปรากฏคือใบหน้าของพ่อที่สวมเสื้อเชิ้ตตัวเก่งในบ้านเก่าพ่อที่ควรจะหลับไหลอยู่ในความทรงจำกลับกำลังขยับริมฝีปากแล้วเรียกชื่อเขาด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นจนหน้าขนลุกการลูกพ่ออยู่กับแม่แล้วนะรีบทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกเถอะไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้เจอกันอีกเลยนะลูกการซุดตัวลงกับพื้นออฟฟิศอย่างคนหมดแรงลมหายใจของเขาขาดช่วงเป็นจังหวะนี่มันไม่ใช่แค่การต้มตุ๋นธรรมดาแต่มันคือการขุดรากเหง้าความเจ็บปวดขึ้นมาเป็นเครื่องมือมิจฉาชีพพวกนี้ไม่ได้แค่ขโมยเสียงหรือใบหน้าของคนเป็นแต่มันยังใช้ปัญญาประดิษฐ์ไปค้นหาข้อมูลจากคลังภาพและวิดีโอเก่าๆในระบบคลาวด์ที่การอาจจะตั้งรหัสผ่านไว้ไม่รัดกุมพอพวกมันรวบรวมเศษเสี้ยววิญญาณดิจิทัลของพ่อเขามาร้อยเรียงใหม่เพื่อสร้างภาพหลอนที่จับต้องได้ผ่านหน้าจอการโจมตีทางจิตวิทยาในครั้งนี้รุนแรงเกินกว่าที่ใครจะตั้งรับได้ทันเพราะมันเล่นกับจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดนั่นคือความรักและความอาลัยต่อผู้ที่จากไปการเริ่มสับสนจนแทบจะแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือความจริงอะไรคือภาพลวงตาเสียงของพ่อในสายโทรศัพท์หนึ่งและเสียงร้องไห้ของแม่ในโทรศัพท์อีกสายหนึ่งกำลังประสานกันเหมือนบทเพลงแห่งฝันร้ายพวกมันเร่งเร้ากดดันและบีบคั้นให้เขาเข้าสู่มุมอับทางอารมณ์ในมุมมองของนักจิตวิทยาอาชญากรรมนี่คือการสร้างสภาวะที่เรียกว่าการจู่โจมทางประสาทสัมผัสแบบเฉียบพลันเพื่อให้เหยื่อสูญเสียความสามารถในการวิเคราะห์เหตุผลโดยสิ้นเชิงการเริ่มเอื้อมมือไปที่คีย์บอร์ดเพื่อจะเข้าสู่แอปพลิเคชันธนาคารอีกครั้งความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่เหลืออยู่แม้จะเป็นเพียงภาพลวงตาทำให้เขาลืมเรื่องเจ้าขาวหมาที่ไม่มีตัวตนที่เขาเพิ่งพิสูจน์ได้เมื่อครู่ไปจนหมดสิ้นแต่ในขณะที่เขากำลังจะพิมพ์รหัสผ่านสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาสะท้อนในกระจกหน้าต่างออฟฟิศมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขาในความมืดความเย็นวาบแล่นจับขั้วหัวใจเมื่อการเห็นเงาตะคุ่มในกระจกเขาค่อยๆหันกลับไปมองด้วยความระมัดระวังแต่สิ่งที่พบกลับมีเพียงความว่างเปล่าและเสียงฝนที่ยังคงซัดสาดใส่กระจกหน้าต่างอย่างไม่ลืมหูลืมตาความหวาดระแวงเริ่มทำให้เขามองเห็นสิ่งลี้ลับไปทั่วทั้งที่ในใจก็รู้ดีว่ามันอาจจะเป็นเพียงอาการประสาทหลอนจากความเครียดสะสมแต่แล้วเสียงเคาะประตูออฟฟิศก็ดังขึ้นก๊อกก๊อกก๊อกมันเป็นเสียงที่หนักแน่นและสม่ำเสมอการตัวแข็งทื่อเขาไม่ได้นัดใครไว้และในเวลานี้พนักงานคนอื่นก็กลับบ้านกันหมดแล้วเสียงจากโทรศัพท์ทั้ง2 เครื่องยังคงดังต่อเนื่องพ่อและแม่ในหน้าจอดิจิตอลเริ่มพูดจาไม่เป็นภาษามากขึ้นภาพเริ่มแตกเป็นเม็ดพิกเซลสีเหลี่ยมๆเหมือนรหัสข้อมูลกำลังรวนจากการประมวลผลที่หนักเกินไปแต่เสียงเคาะประตูด้านนอกนั้นกลับชัดเจนและเป็นจริงยิ่งกว่าการรวบรวมความกล้าเดินไปที่ประตูเขาไม่ได้เปิดมันออกทันทีแต่ถามออกไปว่าใครครับสิ่งที่ตอบกลับมาไม่ใช่เสียงคนแต่เป็นเสียงแจ้งเตือนจากระบบรักษาความปลอดภัยของบริษัทที่ดังขึ้นว่ามีการพยายามใช้รหัสพนักงานของเขาสแกนเข้าตึกจากชั้นล่างทั้งที่เขายังยืนอยู่ตรงนี้นี่คือการโจมตีที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นมิจฉาชีพไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกออนไลน์แต่มันกำลังแสดงให้เห็นว่าพวกมันเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวและระบบความปลอดภัยในชีวิตจริงของเขาได้ทั้งหมดการเริ่มตระหนักว่าทุกวินาทีที่เขาคลุกอยู่กับหน้าจอและเสียงลวงตาเหล่านี้คือการเปิดโอกาสให้พวกมันเจาะระบบเข้าสู่ชีวิตจริงของเขาได้มากขึ้นเรื่อยๆเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ยากที่สุดคือการกดวางสายจากทั้ง2 เครื่องพร้อมกันความเงียบที่ตามมานั้นน่าอึดอัดเสียยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องแต่เขารู้ดีว่าหากไม่ตัดการเชื่อมต่อเขาก็จะไม่มีวันหลุดพ้นจากกรงขังดิจิตอลนี้ได้เลยการรีบหยิบโทรศัพท์เครื่องที่3ซึ่งเป็นเครื่องสำรองที่เขาแทบไม่ได้ใช้แล้วลองโทรเข้าเบอร์บ้านที่ต่างจังหวัด
ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์พื้นฐานแทนที่จะใช้แอปพลิเคชันที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเขาจดจำคำแนะนำที่ว่าให้โทรกลับหาเจ้าตัวผ่านเบอร์ที่บันทึกไว้ในเครื่องด้วยตัวเองมือของเขาสั่นจนแทบจะกดเบอร์ไม่ถูกในใจก็ได้แต่ภาวนาขอให้เสียงที่ปลายสายเป็นเสียงของแม่จริงๆที่กำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านไม้หลังเก่าไม่ใช่ภาพแม่ที่นอนจมกองเลือดอยู่ในโรงพยาบาลเหมือนในจอวิดีโอคอลแต่แล้วความหวังของเขาก็ต้องสะดุดลงเมื่อเสียงที่รับสายกลับเป็นเสียงผู้ชายที่แหบพร่าและคำแรกที่ผู้ชายคนนั้นพูดออกมาคือการทำไมมึงถึงวางสายพ่อล่ะลูกเสียงนั้นดังมาจากโทรศัพท์พื้นฐานที่เขาเพิ่งกดเบอร์เองกับมือซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่มิจฉาชีพจะดักฟังหรือเปลี่ยนแปลงสัญญาณได้เร็วขนาดนี้เว้นเสียแต่ว่าม่านที่เขากำลังจะเปิดออกนั้นมันมีความลับที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิมซ่อนอยู่เสียงของพ่อที่ดังมาจากโทรศัพท์พื้นฐานนั้นเหมือนค้อนที่ทุบลงบนความเชื่อมั่นของการจนแตกสลายเขายืนนิ่งราวกับเป็นอัมพาตไปชั่วขณะความเย็นเยือกแล่นพล่านไปทั่วร่างกายนี่มันเป็นไปไม่ได้พ่อเสียชีวิตไปแล้วและเขาก็เป็นคนส่งพ่อขึ้นสู่สวงสวรรค์ด้วยมือของตัวเองแต่เสียงที่ได้ยินกลับมีน้ำหนักมีจังหวะการถอนหายใจและมีอารมณ์ตัดพ้อที่เหมือนพ่ออย่างที่สุดการรู้สึกเหมือนโลกที่เขาเคยรู้จักกำลังบิดเบี้ยวจนกลายเป็นภาพวาดที่สยดสยองเขารวบรวมสติที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดพยายามคิดตามหลักเหตุผลที่เขายึดถือมาตลอดชีวิตมิจฉาชีพยุคนี้ไม่ได้แค่เจาะระบบโทรศัพท์มือถือแต่มันอาจจะไปไกลถึงการเข้าควบคุมระบบสัญญาณโทรศัพท์บ้านผ่านช่องโหว่ของโครงข่ายอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อกันหมดเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงโทรหาใครไม่ได้และทำไมทุกเบอร์ที่เขาโทรออกถึงถูกเบี่ยงเบนไปหาพวกมันทั้งหมดนี่คือการล้อมกรอบทางดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบพวกมันขังเขาไว้ในกรงขังที่ทำจากข้อมูลและการสื่อสารที่พวกมันเป็นผู้ควบคุมทั้งหมดการตัดสินใจทำในสิ่งที่ยากที่สุดเขาโยนโทรศัพท์มือถือทั้งสองเครื่องทิ้งลงบนโต๊ะแล้วเดินตรงไปที่หน้าต่างออฟฟิศเขามองลงไปที่ถนนเบื้องล่างเห็นแสงไฟจากรถที่วิ่งผ่านไปมาท่ามกลางสายฝนเขาตระหนักได้ว่าหากเขายังจมอยู่กับหน้าจอและเสียงที่ดังผ่านลำโพงเหล่านี้เขาจะไม่มีวันชนะการต่อสู้นี้ได้เลยเขาต้องกลับไปหาความจริงที่สัมผัสได้ด้วยเนื้อหนังการตัดสินใจคว้ากุญแจรถแล้ววิ่งออกจากห้องทำงานทันทีโดยไม่แยแสเสียงเรียกจากโทรศัพท์ที่ยังคงดังระงมเหมือนเสียงโหยหวนจากขุมนรกขณะที่เขากำลังรอลิฟต์ความคิดหนึ่งก็แล่นเข้ามาในหัวถ้าพวกมันเก่งขนาดปลอมได้แม้กระทั่งเสียงพ่อที่ตายไปแล้วนั่นหมายความว่าพวกมันมีข้อมูลของเขาในระดับที่ลึกซึ้งมากพวกมันอาจจะเฝ้าดูเขาผ่านกล้องหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่ไมโครโฟนที่เขาใช้ประชุมงานการรู้สึกเหมือนตัวเองถูกแก้ผ้าล่อนจ้อนต่อหน้าปีศาจที่ไร้ตัวตนเมื่อลิฟต์เปิดออกเขารีบวิ่งไปที่รถแล้วขับออกไปท่ามกลางพายุเป้าหมายของเขาไม่ใช่โรงพยาบาลที่พวกมันอ้างแต่เป็นบ้านไม้หลังเก่าที่ต่างจังหวัดเขาต้องเห็นด้วยตาตัวเองว่าแม่ยังปลอดภัยและเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นเพียงกลลวงที่ทำจากเศษเสี้ยวของรหัสโปรแกรมไม่ใช่เรื่องราวเหนือธรรมชาติหรือความจริงที่เขาต้องหวาดกลัวไปตลอดชีวิตการเดินทางจากกรุงเทพไปยังบ้านเกิดในคืนที่ฝนกระหน่ำนั้นยาวนานเหมือนชั่วนิรันดร์การขับรถด้วยหัวใจที่เต้นรัวตลอดทางเขาไม่ได้เปิดวิทยุไม่ได้แตะโทรศัพท์มือถืออีกเลยเขากลัวว่าหากเขาได้ยินเสียงอะไรสักอย่างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ความกังวลจะกลับมาครอบงำเขาอีกครั้งจนกระทั่งแสงไฟหน้ารถสาดไปกระทบกับรั้วไม้ที่คุ้นเคยการจอดรถแล้ววิ่งเข้าไปในบ้านทันทีเขามองเห็นแสงไฟนวลๆจากโคมไฟหัวเตียงในห้องนอนของแม่เขาเปิดประตูเข้าไปอย่างแรงจนแม่ที่กำลังหลับปุ๋ยอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจการโผล่เข้ากอดแม่ทั้งที่ตัวยังเปียกปอนเสียงสะอื้นของความดีใจทำเอาแม่ทำอะไรไม่ถูกแม่ถามเขาด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกลับมาดึกๆดื่นๆแบบนี้การไม่ได้ตอบอะไรในทันทีเขาเพียงแค่มองหน้าแม่ที่ยังมีเลือดฝาดมีลมหายใจและที่สำคัญที่สุดคือดวงตาที่มีแววตาของความเป็นมนุษย์จริงๆไม่ใช่ภาพพิกเซลที่ถูกสร้างขึ้นจากปัญญาประดิษฐ์
เขาถามแม่ว่าวันนี้มีใครโทรหาไหม มีเรื่องอะไรผิดปกติไหม แม่บอกว่าไม่มีเลย โทรศัพท์แม่เสียตั้งแต่วันก่อนแล้วยังไม่ได้เอาไปซ่อมเลยลูก วินาทีนั้นเองที่การเข้าใจแจ่มแจ้ง ความจริงที่ถูกซ่อนไว้หลังม่านได้เปิดออกแล้ว มิจฉาชีพใช้ความเงียบจากการที่แม่ติดต่อไม่ได้ มาสร้างเรื่องราวที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมาหลอกเขา พวกมันไม่ได้ต้องการแค่เงิน แต่พวกมันกัดกินความศรัทธาและความเชื่อมั่นในความรักของมนุษย์ สิ่งที่น่ากลัวกว่าเทคโนโลยีที่ฉลาดล้ำคือหัวใจของคนที่ใช้มันเพื่อทำลายคนอื่น บทสรุปของเรื่องนี้คือกรรมที่พวกมิจฉาชีพสร้างขึ้น แม้พวกมันจะซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของโลกไซเบอร์ แต่ความว่างเปล่าในจิตใจของพวกมันคือบทลงโทษที่รุนแรงที่สุด เพราะพวกมันจะไม่มีวันได้สัมผัสกับความรักและความอบอุ่นที่แท้จริง แบบที่เขากำลังได้รับอยู่ในตอนนี้ การเรียนรู้ว่าทางรอดเดียวในโลกที่ปัญญาประดิษฐ์เริ่มแยกไม่ออกจากความจริง คือการกลับมาหาความเรียบง่าย และการยืนยันตัวตนด้วยสิ่งที่เครื่องจักรทำไม่ได้ นั่นคือความทรงจำเฉพาะตัวที่มีร่วมกัน และการมีสติที่จะไม่ปล่อยให้อารมณ์มาบดบังตรรกะ เมื่อใดที่เทคโนโลยีพยายามพรากความปกติไปจากเรา การวางมือจากมันแล้วกลับมาหาความเป็นมนุษย์ คือคำตอบที่ดีที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวในคืนนี้ อย่าลืมนะครับว่าในโลกที่ทุกอย่างดูสมจริงไปหมด การตั้งคำถามและการโทรกลับหาความจริง คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของคุณ เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กับผมและช่องหลังม่านสีเทา